วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาดูโอกินาวาซิลเวอร์นะครับอันนี้ต้นเรียกว่าแม่สาวเด็ดหน่อไปบ้างแล้วทรงสวยมากครับผมใบด่างดีครับให้ลูกด่างดีนะโอกินาวานะครับผมออกขาวนะครับด่างทั้งต้นด่างทั้งใบเลยนี่อันนี้ลูกผมกำลังตั้งแม่อยู่ผมชอบส่วนตัวเลยต้นนี้ผมเคยเห็นฟอร์มใหญ่ของเขาก็คือสวยมากนะครับผมไม่น้อยไปกว่าช้างขาวเลยอันนี้ผมลงท่อแดด 75% ครับลูกออกมาด่างดีก้านใบด่างดีฟอร์มดีมากเนี่ยครับใครยังไม่มีโอกินาวาแนะนำนะครับผมราคาโอเคไม่แพงมากอยากให้ดูความด่างของลูกนี่ก้านด่างสวยมากเนี่ยครับปลูกใส่กระถางดีนะครับใส่ท่อก็โอเคโอกินาวาซิลเวอร์ครับผมสวยสวยเหมือนช้างเลยเนี่ยช้างเหลืองช้างเหลืองต้นนี้ก็ดอกใบดีครับนี่ใบแม่สวยมากนี่ครับออกมาก็สวยเลยอันนี้ใบลูกนี่กะจะทำตั้งแม่เยอะชอบราคาก็โอเคนะครับนี่ให้หน่อทุกหน่อคือด่างหมดเลยสำหรับช้างเหลืองต้นนี้คือถ้าแม่ด่างอ่ะส่วนมากจะให้หน่อด่าง 80-90% แต่ผมก็เคยได้หน่อเขียวจากแม่ด่างนะเออแต่ก็โอเคสวยๆอันนี้ช้างขาวครับช้างขาวแต่เป็นน่าจะเป็นไม้ไข่ครับผมยังไม่โตกำลังโตแต่ว่าด่างดีไหมต้องบอกว่าด่างดีมากตอนเล็กๆมันจะคล้ายโอกิใบจะเรียวหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนฟอร์มนะก็ยังลงไว้เรื่อยๆนะครับสำหรับอีบรูสวยมากต้นเล็กก็สวยดูความวิบวับของใบผมหายป่วยโควิดแล้วผมมีแรงรดน้ำต้นไม้แล้วมิ้วใบกลมก็ลงไว้เรื่อยๆครับหน่อก็สวยราคาก็ดี 5-600 ไม่เกินนี้ตอนนี้เริ่มสะสมตัวอโลด้วยครับผมก็จะมีโอกิมีช้างเหลืองช้างขาวครับแล้วก็มีบอนนาที่กำลังสวยนี่บอนนาไทยตัวนี้สวยมากตึ๊บๆๆนี่เห็นไหมครับนี่ต้นนี้ชื่อว่าเพชรสยามครับบอนนาไทยดูใบดิด่างมากแต่ยังไม่มีหน่อไม่มีไหลเลยออกลูกเป็นไหลครับแล้วก็อย่างที่บอกผมมีตัวกวักด่างเหลืองหรือด่างทองแต่ต้องดูก่อนว่ามันเป็นด่างแบบไหนนะครับผมจะพาไปดูช้างขาวช้างขาวหลอดใหม่มาแล้วนี่สวยมากนี่ตั้งแม่เลยด่างสวยๆครับนี่หลอดใหม่มาแล้วตอนนี้ลากเกินดีครับเพิ่งลงได้วันเดียวรับมาจากสุพรรณครับต้นนี้ไปเอามาเองเลยกลัวน้องช้ำสวยมากด่างช้างด่างขาวนี่เป็นแบบไม้ที่เคยอยากได้มากแต่มันแพงตอนนั้นน่ะจริงๆตอนนี้ก็แพงอยู่นะแต่กัดฟันสู้ๆอยากมีไว้จำหน่ายให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็ขยายพันธุ์ตั้งแม่ชอบสวยๆของตัวเองด้วยครับผมนี่ช้างเหลืองฟอร์มเต็มต้นนี้2เดือนครึ่งถึง3เดือนไม่เกินนี้ใบสวยมากใครยังไม่มีช้างแนะนำให้เลี้ยงหูช้างด่างเหลืองนะครับราคาไม่แพงหลักพันต้นๆ นี่แต่ความสวยนี่คือนี่คือหนองสวยมากครับผมกะเลี้ยงเยอะๆขายยังไม่ออกก็เลี้ยงไว้เยอะๆเพราะว่าพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันสวยจริงต้นเดี่ยวก็สวยโอกิด้วยช้างขาวด้วยแนะนำนะครับแล้วผมก็เลี้ยงอีบูของผมตามภาษาแยกเกือบจะทุกวันครับอีบูเพราะว่าชอบแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆนี่อันนี้ตรงอีบูอยู่ข้างหลังเพนเต็ดทำไมมืดนู่นเริ่มโตแล้วครับไม้3เดือน4เดือนอันนี้โดบอนรดน้ำตอนนี้ก็ดีนะครับ
มาให้ดูเด้งมากเนี่ยครับด้านหน้าเดี๋ยวด้านหลังบ้านกำลังฟื้นอยู่กำลังรื้อแล้วก็ฟื้นใหม่เพราะว่าไม้เริ่มแก่ครับมันก็จะยุบเนาะสู้ไม้สามสี่เดือนไม่ได้สวยกว่าอันนี้แม็กซิมัสต้นเบบีแต่เริ่มให้หน่อแล้วผมได้หน่อหนึ่งแล้วสำหรับแม็กซิมัสกะขยายไปเยอะๆเพราะว่าแม็กซิมัสเนี่ยปลูกประดับสวยมากครับต้นโตนู่นอยู่ตรงนู้นสูงๆอันนี้ต้นเล็กเขาโอกิโอกิปลูกที่ไหนก็สวยยิ่งปลูกประดับในอาคารยิ่งสวยแต่มันจะยืดหน่อยอะครับตัวนู้นไวกิกิแต่ยังไม่ออกฟอร์มแต่ว่ามีหน่อเลวน้องเขามาฝากเลี้ยงไม่ได้ซื้อเองตรงนี้ก็จะแออัดหน่อยเพราะว่าผมเอาท่อมาชิดกันอัดไปเลยช้างขาวช้างก็ชอบเล่นน้ำนะครับดูช้างเหลืองตัวนี้โอ้โหสวยมากนี่คือดงอีบูของเราตื้อนี่องค์ดงอีบู11ต้นตรงนี้13ต้นไม่ใช่11อันนี้บอกเพราะชำอันนี้ช้างนี้ก็สวยนะครับผมเริ่มมีช้างเยอะแล้วผมแยกผมไม่ค่อยได้ขายมีทั้งทำงานด้วยแล้วก็จะอีเวนต์ด้วยแล้วก็เป็นโควิดอีกก็เลยไม่ได้ขายเลยนี่จะให้ดูต้นนี้เบบี้แยกมาสวยมากนี่ครับโอ้มันไม่โฟกัสนี่กำลังออกหลอดสวยอันนี้โอกี่ตัวหนอนกินอันนี้แม่ช้างไม่ค่อยเหลืองมากแต่ว่าอุดมสมบูรณ์มากดงอีบูอันนี้แม็กซิมัสครับออกดอกแล้วยังไม่พอผสมนี่คือต้นสูงมากสูงกว่าผมแล้วเนี่ยน่าจะเมตร8ได้แล้วครับสูงกว่าอีบูไม่ทันเพราะแม็กซิมัสมันเป็นพันธุ์ใหญ่อันนี้ต้นแม่ช้างอีกต้นหนึ่งก็สวยสดับมากอันนี้อยู่ในร่มเยอะหน่อยก็จะออกเขียวนิดนึงยังไม่เหลืองมากนี่ครับวันนี้พารดน้ำแค่นี้ก่อนนะครับชมความสวยอีบูไปก่อนถ้าอีบูขอให้นึกถึงหมันกระเด็นนะครับแล้วก็ดีมีแถมนะครับสวยมากนู่นต้นนี้ก็สวยยังผสมกันเขียวแดงเขียวดำไปอย่างเงี้ยครับนี่ครับอันนี้ไม้3เดือนสามเดือนน้ำชุ่มอันนี้ขาวพยักของเรากำลังเริ่มทำฟอร์มแล้วก็ให้ไหลและกับหน่อเรามี6หน่อแล้วครับขาวพยักอีกสักเดือนน่าจะเริ่มแยกได้แล้วครับไม่ถึงเดือนเพราะหน่อนี้ก็เริ่มสวยละแยกได้ตัดชำได้ขาวพยักอยากทำมาเยอะๆอยากได้ใบสวยๆเหมือนของพี่เขาด้วยนี่ก็เริ่มสวยแล้วครับใบฟอร์มมาแล้วแต่ว่าเหลือแต่ด่างแต่ว่าลูกเขาก็เริ่มด่างดีแล้วนะครับนี่ลูกก็ด่างดีแหละเดี๋ยวจะได้ขยับขยายท่านไหนสนใจขาวพยักก็ติดต่อจับจองไว้ได้นะครับรับรองตัวนี้สวยจริงต้นแม่มันสวยกว่าเพชรสยามแต่เพชรสยามก็สวยมากคลิปนี้ไปก่อนนะคะไปทำงานก่อนบ๊ายบาย